จบลงไปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกีฬาสีที่สุดจะยิ่งใหญ่ของทางช่อง 3 กับ Girl Cup 2025 ที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็เป็นการรวมตัวของ 24 นักแสดงสาวจากทางช่อง 3 เขาละค่ะโดยหนึ่งในนักแสดงที่ร่วมด้วยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยละค่ะ FC นางเอกคนสวยอย่างน้องมิ้นท์ ประดวีนั่นเองค่ะซึ่งก็ทำเอา FC แฟนคลับใจละลายกันทั้งงานไปกับความสวยสดใสของน้องมิ้นท์กันไปเป็นแถวก็แหมน้องทั้งร้องทั้งเล่นและทั้งเต้นตลอดงานแบบที่ไม่แพ้ใครเลยอะเนอะสวยเก่งครบเครื่องจบที่น้องมิ้นท์เลยค่ะ